สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษาด้วยวิธีที่เรียกว่า PRP นะครับหรือชื่อเต็มก็คือ Platelet Rich Plasma เนื่องจากว่าหลังๆมาเนี่ยมีการใช้มันค่อนข้างที่จะแพร่หลายมากขึ้นนะครับเช่นเอามาฉีดเข้าข้อเข่าเพื่อที่จะแก้ไขภาวะเข่าอักเสบเรื้อรังจากข้อเสื่อมนะครับจากการบาดเจ็บในการกีฬานะครับทำให้เส้นเอ็นเนี่ยมันมีการบาดเจ็บหรือเส้นเอ็นมันขาดในข้อเข่าก็มีการใช้ตัว PRP มาใช้รักษาฉีดเข้าเส้นเอ็นต่างๆที่มีการอักเสบเรื้อรังแผลเบาหวานแผลกดทับแผลต่างๆที่มันไม่ยอมหายสักทีก็มีการใช้ PRP มารักษานะครับหรือแม้กระทั่งเอาไปใช้ในการชะลอวัยนะฮะฉีดเข้าใต้ผิวหน้านะครับเพื่อที่จะทำให้ริ้วรอยของเราต่างๆบรรจาลงนะครับฉีดเข้าหนังศีรษะเพื่อที่จะทำให้ผมมันงอกนะฮะหรือเอามาหยอดตาเพื่อที่จะแก้ไขภาวะตาแห้งที่มันรักษาด้วยวิธีอื่นแล้วมันไม่ได้ผลนี่นะฮะดูมันเหมือนเป็นวิธีการรักษาที่ค่อนข้างวิเศษมากเลยนะครับวันนี้ผมก็อยากจะเอาเรื่องของ PRP มาเล่าให้ฟังเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับหรือคนที่เคยได้ยินหรือกำลังพิจารณาอยู่ว่าเราจะทำวิธีนี้ดีหรือไม่วันนี้ก็ลองฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวรรณเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับสำหรับ PRP นั้นชื่อเต็มของมันก็คือ Platelet Rich Plasma นะครับวิธีในการทำเนี่ยคือเขาจะเจาะเลือดของเราเนี่ยออกไปประมาณ 15-60 ซีซีนะครับแล้วก็เอาไปปั่นแยกเป็นส่วนประกอบต่างๆของเลือดนะครับจากนั้นเนี่ยก็คัดเอาเฉพาะบริเวณที่มันเป็นน้ำเลือดแล้วก็มีเกล็ดเลือดนะครับเพลทเลตนี่คือเกล็ดเลือดนะก็จะเอาน้ำเลือดที่เราเรียกพลาสมาเนี่ยมีเกล็ดเลือดอยู่ในนั้นด้วยนะครับเอาตัวนี้เนี่ยออกมานะครับซึ่งมันก็จะปั่นมาได้สักประมาณ 10-20% ของปริมาณเลือดที่เจาะไปตอนแรกแล้วก็เอาไอ้ตรงนี้นี่แหละครับมาฉีดเข้าไปในบริเวณที่มันมีปัญหาแล้วเราต้องการจะรักษานะครับหลักการการทำงานของมันก็คือในบริเวณที่มันมีเกล็ดเลือดเยอะๆเนี่ยนะฮะเกล็ดเลือดเนี่ยมันจะมี growth factor หลายชนิดเลยทีเดียวนะครับยกตัวอย่างเช่น transforming growth factor beta นะฮะ insulin like growth factor epidermal growth factor นะครับ platelet derived growth factor และอื่นๆอีกมากมายพวก growth factor ตัวนี้เนี่ยนะครับเหล่านี้นะฮะมันเป็นสารที่จะทำให้เกิดการซ่อมแซมนะครับการเจริญเติบโตการแบ่งเซลล์ในบริเวณที่มีปัญหาของเรานะครับนะฮะดังนั้นเวลาเราฉีดเข้าไปถูกที่ในบริเวณที่มันมีการบาดเจ็บการอักเสบต่างๆ growth factor เหล่านี้จากตัวเนี้ยมันก็จะเข้าไปทำการรักษาให้เรานะครับนี่เป็นหลักการของการทำ PRP ทีนี้มันรักษาอะไรได้จริงแค่ไหนแล้วก็ในขั้นตอนการทำเนี่ยมันมีแบบไหนอย่างไรบ้างเราต้องเข้ามาดูแล้วเพราะว่าบางคนทำแล้วไม่ได้ผลบางคนทำแล้วมันก็ได้ผลหากอะไรเป็นตัวกำหนดว่าคนไหนจะได้ผลคนไหนไม่ได้ผลวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะฮะอย่างนี้เมื่อกี้ตอนแรกเราบอกไปแล้วว่ามันมีการเอามาใช้ในหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับรูปแบบที่เราใช้กันบ่อยๆเดี๋ยวนี้เนี่ยก็คือเรื่องของข้อเข่าเสื่อมมีการฉีดเข้าข้อเข่านะครับหรือบางคนเส้นเอ็นที่อยู่ในตัวข้อเข่าอักเสบนะครับเช่นเราเล่นกีฬาแล้วมีไอตัวเมนิสคัสนะครับหรือเป็นตัวหมอนรองข้อเข่าเนี่ยมันขาดมันฉีกนะครับหรือแม้แต่กระทั่งเส้นเอ็นไขว้ที่อยู่ข้างในนะฮะมันมีการบาดเจ็บก็มีการเอาไอพวกนี้มาใช้เหมือนกันนะทีนี้เวลาที่เราเอามาใช้เนี่ยนะฮะก่อนที่เราจะไปทำเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าอะไรที่ทำให้มันได้ผลนะเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าคุณต้องมีปริมาณ growth factor อยู่ในนั้นเพราะว่า growth factor เนี่ยมันใช้ในการรักษา growth factor เหล่านี้มาจากเกล็ดเลือดของเราดังนั้นคนไหนที่มีเกล็ดเลือดไม่เพียงพอก็มีปัญหาครับหรือคนไหนที่เกล็ดเลือดทำงานไม่ดีเช่นรับประทานยาต้านเกล็ดเลือดอยู่มันก็จะทำให้ไม่ได้ผลดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะไปทำเขาถึงมีการให้หยุดยาต้านเกล็ดเลือดทุกชนิดรวมทั้งหลังจากทำเสร็จก็ห้ามกินด้วยเพราะว่าถ้ากินเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้มันทำงานไม่ได้นะฮะไม่เพียงแค่นั้นเวลาที่เราอายุมากขึ้นนะครับหรือเรามีโรคเจ็บปวดต่างๆมากมายนะครับเช่นเบาหวานความดันโรคไตโรคอะไรเต็มไปหมดเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราไม่สามารถสร้าง growth factor ได้อย่างเพียงพอมันก็เลยทำให้การรักษาด้วยวิธีนี้ในคนที่มีโรคเรื้อรังต่างๆอาจจะได้ผลไม่ดีเท่ากับการที่เราเอาเลือดพลาสมาพวกนี้มาจากคนที่อายุน้อยแล้วก็แข็งแรงนะครับนี่คือเหตุผลหลักๆที่บางคนเนี่ยทำไมมันถึงทำแล้วมันไม่ได้ผลนะครับทีนี้ในขั้นตอนทั้งหมดเวลาทำเนี่ยเมื่อกี้ที่เราบอกว่ามันมี PRP เนี่ยเราเจาะเลือดของเราไปปั่นนะมันมีกี่วิธีในการทำ
แล้วมันมีผลยังไงกับการรักษาต้องบอกอย่างนี้ครับตรงนี้อาจจะเข้าใจได้ยากนิดนึงแต่ผมจะลงไปในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเลยที่ว่าเวลาทำไมเราทำออกมาเนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้างก่อนที่เราจะเอาไปทำนะครับขั้นแรกนะครับ PRP เราสามารถเอาออกมาจากตัวเองก็ได้หรือเอามาจากคนอื่นก็ได้ตรงนี้สำคัญละเพราะเมื่อกี้ที่เราบอกว่าถ้าเราเป็นคนอายุเยอะมีโรคประจำตัวมากมายนะครับไอ้เกล็ดเลือดของเราเนี่ยมันอาจจะคุณภาพไม่ดีนะครับการสร้าง growth factor เนี่ยอาจจะไม่ดีถูกไหมดังนั้นก็แปลว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราก็ไปเอามาจากคนอื่นเลยไม่ดีกว่าเหรอคำตอบก็คือมันสามารถทำได้ครับสามารถทำได้นะแต่เราต้องเลือกเอาคนที่เขาแข็งแรงคนที่แน่ใจว่าไม่มีโรคประจำตัวอะไรนะครับและเราก็มีคัดกรองโรคติดเชื้อต่างๆเช่น HIV ไวรัสตับอักเสบ B ไวรัสตับอักเสบ C ซิฟิลิสอะไรเหล่านี้นะครับคัดกรองให้แน่ใจว่าไม่มีปัญหาเพราะไม่ฉะนั้นถ้าเรามาฉีดเข้าไปเนี่ยคุณก็อาจจะได้โรคพวกนั้นมาทดแทนก็ได้นะครับหลังจากที่เราทำไปแล้วเนี่ยการเอาเลือดมาจากคนอื่นเนี่ยมันฟังดูเหมือนจะดีนะแต่อย่างนี้ครับถ้าท่านจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาเพิ่มเติมเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเพราะว่าคน2คนนะครับลักษณะไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยร่างกายจะมีการต่อต้านซึ่งกันและกันอยู่แล้วถ้าคุณเอา PRP ของอีกคนหนึ่งมาฉีดให้อีกคนหนึ่งเนี่ยครั้งแรกเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ครั้งถัดไปเนี่ยเนื่องจากว่าในนั้นเนี่ยมันมีเกล็ดเลือดเนี่ยจะมีสิ่งซึ่งแสดงตัวตนของแต่ละบุคคลอยู่มันแปลว่าภูมิต้านทานของคนที่ได้รับเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นตัวแปลกปลอมเรื่อยๆก็จะเกิดการต่อต้านครั้งต่อไปที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยนะครับร่างกายของเราก็จะเห็นนี่มันเป็นเซลล์ไม่ใช่ของเราแล้วเราต้องไปทำลายมันทิ้งการที่ร่างกายของเรามาจดจำแล้วไปทำลาย PRP ของคนอื่นเนี่ยก็จะทำให้ฉีด PRP เข้าไปไม่ได้ผลเลยครับนะอันนี้อาจจะไม่ได้ผลก็ได้นี่อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราจำเป็นจะต้องทราบนะครับถ้าเราเอา PRP มาจากตัวเองอันนี้เราเรียก autologous นะครับautologous PRP ถ้าเอามาจากคนอื่นเรียก allogenic PRP นะครับมันสามารถทำได้ทั้งคู่นะอันนี้ในกรณีของการที่เราเลือกว่าเราจะ PRP มาจากใครแต่ไม่หมดแค่นี้ครับสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือในนั้นเนี่ย PRP ไม่ได้มีแค่เกล็ดเลือดนะครับมันยังมีเม็ดเลือดแดงและเม็ดเลือดขาวที่ซ่อนอยู่ในนั้นแต่เราไม่อยากจะให้มันมีเยอะนะครับเม็ดเลือดแดงเนี่ยถ้ามันมีเยอะกระบวนการปั่นมันไม่ค่อยดีเนี่ยปั่นแยกชั้นไม่ค่อยดีแล้วเอาเม็ดเลือดแดงเข้าไปเนี่ยแทนที่มันจะหายมันกลับเกิดอาการบาดเจ็บและอักเสบเพิ่มมากขึ้นครับเพราะว่าเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันทำให้เกิดภาวะหนึ่งซึ่งเรียก oxidative stress นะครับแล้วก็เกิดการสร้างอนุมูลอิสระในบริเวณที่เรากำลังฉีดเข้าไปนั่นแหละนะฮะดังนั้นจะต้องมีกระบวนการแน่ใจว่าเราคัดเลือดเอาเม็ดเลือดแดงออกไปให้หมดก่อนนะทีนี้มาถึงเม็ดเลือดขาวละ PRP เนี่ยมันมี2แบบหลักๆคือเม็ดเลือดขาวเยอะและเม็ดเลือดขาวน้อยนะครับ2แบบนี้ก็ไม่เหมือนกันเลยนะฮะเม็ดเลือดขาวที่เยอะเนี่ยนะฮะมันจะเหมาะกับกรณีที่มีการบาดเจ็บหรืออักเสบเรื้อรังนะครับมันไม่หายสักทีเราต้องเอาแบบมีเม็ดเลือดขาวอยู่แต่ถ้าเป็นแบบอักเสบฉับพลันเช่นมีการบาดเจ็บทางการกีฬาแล้วเพิ่งเป็นมาเนี่ยจะฉีด PRP เราต้องฉีด PRP ชนิดที่มีเม็ดเลือดขาวน้อยหรือ leukocyte poor PRP นะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปฉีด PRP แล้วมันจะฉีด PRP ยังไงก็ได้นะเพราะว่าบางทีเห็นหมอบางคนเราเห็นคนเขาทำก็เลยดีเราไปเอามาดีกว่าเอาเครื่องปั่นมันง่ายๆแค่ปั่นแล้วก็ดูดออกมาแล้วก็ฉีดแค่นั้นไม่ได้ครับมันแค่นั้นไม่ได้นะมันมีเหตุผลที่ทำไมบางคนได้ผลบางคนไม่ได้ผลคุณก่อนจะไปฉีดเนี่ยหมอเองก็ต้องเรียนรู้ว่าแบบไหนมันได้นะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดคุณเป็นแผลเรื้อรังแบบเนี้ยบางทีคุณอาจจะต้องเอาแบบชนิดที่มันมีเม็ดเลือดขาวนะครับเป็น leukocyte rich มีเม็ดเลือดขาวเพื่อไปฉีดเพราะเม็ดเลือดขาวเนี่ยจะก่อให้เกิดการอักเสบบางอย่างการอักเสบเนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะเพราะว่าการอักเสบบางอย่างมันจำเป็นต่อการซ่อมแซมนะครับคือบางส่วนเนี่ยมันเป็นส่วนของร่างกายที่มันเสียไปแล้วนะเราต้องไปกำจัดในพวกนี้ก่อนนะครับโดยการใช้เม็ดเลือดขาวนะเข้าไปกำจัดเสร็จปุ๊บมันก็เหมือนกับเราไถพรวนดินให้เรียบร้อยเหมาะสำหรับหว่านพืชเรียบร้อยนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย growth factor แล้วก็เกล็ดเลือดของเราจะเข้าไปทำงานตรงนั้นนะอันนี้ก็ใช้ในกรณีที่มีการเจ็บป่วยเรื้อรังหรือปัญหาที่เกิดจากเรื้อรังต่างๆเช่นแผลไม่หายแต่แบบฉับพลันเช่นเส้นเอ็นอักเสบเนี่ยพวกนี้จะต้องใช้ leukocyte poor หรือแบบไม่มีเม็ดเลือดขาวหรือมีก็น้อยเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยจะได้ผลตรงกันข้ามนะนี่มี2แบบนะที่เราต้องทราบนะครับต่อจากนั้นมันมีบางวิธีอีกที่บางทีเนี่ยบางคนยังไม่แน่ใจว่ามันจะทำดีหรือไม่ทำดีคือการไปกระตุ้นเกล็ดเลือดครับเรียกว่า platelet activation PRP ของเราเนี่ยมีเกล็ดเลือดอยู่แล้วเราทำยังไงดีให้เกล็ดเลือดที่มันอยู่ในนั้นเนี่ยปล่อย growth factor ออกมาเต็มๆนะฮะมันก็มีวิธีกระตุ้นเช่นมีการใส่สารตัวแคลเซียมคลอไรด์นะครับหรือสารทรอมบินเพื่อไปกระตุ้นไอ้เกล็ดเลือดเนี่ยให้มันปล่อยเอา
growth factor ที่อยู่ข้างในออกมาให้หมดเผื่อว่ามันจะได้ผลมากขึ้นวิธีนี้เนี่ยก็มีคนเอามาใช้นะครับแต่ว่าผลการรักษาของมันเนี่ยยังค่อนข้างไม่แน่ไม่นอนดังนั้นเนี่ยแต่ละโปรโตคอลนะครับก็ยังไม่มีการกำหนดชัดเจนว่าควรจะทำหรือไม่ควรทำดังนั้นตรงนี้แล้วแต่วิจารณญาณของหมอแต่ละท่านที่ใช้ในการรักษาคนไข้ครับเมื่อกี้เราพูดถึงเกล็ดเลือดที่อยู่ข้างในตรงนี้สำคัญเกล็ดเลือดมีแค่ไหนถึงจะเรียกว่าดีนะครับคนเราเนี่ยเกล็ดเลือดทั่วๆไปถ้าเราเจาะเลือดออกมาเนี่ยเกล็ดเลือดของเราเนี่ยจะอยู่สักประมาณ150,000 ตัวนะครับ150,000 ตัวแต่ถ้าใน PRP เนี่ยมันจะมีความเข้มข้นมากขึ้นก็คือมีเกล็ดเลือดของเราเนี่ยมากกว่านั้นเยอะเลยนะฮะมีเยอะเลยนะมีเยอะกว่านั้นประมาณ 3-5 เท่าหรือบางทีอาจจะต้องมากกว่านั้นนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเรามีปริมาณเกล็ดเลือดน้อยๆมันอาจจะไม่ได้ผลเราก็ต้องการปริมาณเกล็ดเลือดที่มันเยอะเพราะว่าอย่างที่บอกครับเกล็ดเลือดตัวนี้เนี่ยมันปล่อยเอาสารที่ทำให้เกิดการซ่อมแซมหรือ growth factor ดังนั้นเราต้องการเกล็ดเลือดให้เยอะเพียงพอและเราต้องไปกระตุ้นให้มันปล่อยออกมาเพียงพอเราถึงจะได้ผลในการรักษาที่ดีนะฮะนี่เป็นวิธีในการพิจารณาของหมอว่าแบบไหนมันถึงจะดีนะครับแล้ว PRP เนี่ยนะฮะเวลาเราฉีดเข้าไปต้องฉีดให้ถูกที่ด้วยนะถ้าคุณฉีดไม่ถูกที่มันก็ไม่ได้ผลจริงไหมครับเช่นถ้าสมมติฉีดในข้อเข่าเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องทำอัลตราซาวด์เพื่อดูว่าตรงบริเวณนี้มันบาดเจ็บนะต้องฉีดให้ไปตรงกับตรงที่บาดเจ็บฉีดเข้าไปที่อื่นมันไปที่อื่นพอดีนะไม่ได้ผลอีกต่างหากดังนั้นเราต้องแน่ใจถูกไหมครับการเอามาฉีดตามตำแหน่งต่างๆนะครับเช่นแผลนะเส้นเอ็นนะครับแล้วก็ยังมีอีกเส้นผมผิวหน้านะฮะพวกนี้ต้องฉีดให้ตรงตำแหน่งนะครับถ้าฉีดไม่ตรงตำแหน่งแน่นอนว่ามันไม่ได้ผลนะฮะแล้วยังไม่หมดแค่นี้ครับคือมันก็มีวิธีในการเลือกว่าถ้าเราได้ PRP ของมาแล้วเนี่ยเราทำยังไงดีให้มันมีเกล็ดเลือดในนั้นเยอะๆมันจะมีคำว่า single spin กับ double spin ไอ้นี่คืออะไรอย่างที่บอกเมื่อกี้เราเจาะเลือดออกมาใช่ไหมครับ 15-60 cc เราไปปั่นแยกชั้นการปั่นครั้งแรกเนี่ยเราจะเรียกว่า single spin นะครับปั่นครั้งเดียวแล้วเอามันมาใช้เลยนะครับอีกแบบนึงคือปั่นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราได้ส่วนที่เราต้องการคือมี platelet rich plasma อีกแล้วเราปั่นไอ้เนี่ยซ้ำอีกรอบหนึ่งปั่นทำไมปั่นเพื่อที่จะแยกเอาเกล็ดเลือดออกมาให้มันชัดเจนมากขึ้นให้มันมีความเข้มข้นสูงมากขึ้นอันนี้เรียกว่า double spin technique แบบนี้เนี่ยจะได้ผลในการรักษาที่ดีกว่าดังนั้นเหมาะกับคนที่มีเรื่องข้อเข่าอักเสบอะไรพวกนี้มากกว่าหรือแผลเรื้อรังต่างๆเพราะว่ามันได้ปริมาณเกล็ดเลือดที่เข้มข้นสูงกว่านะครับอันนี้ก็ต้องเลือก double spin ถามว่าทำไมผมต้องพูดเรื่องพวกนี้ด้วยก็เพราะบางทีเนี่ยถ้าเกิดคุณไปตามคลินิกบางที่นะครับแล้วเขาโฆษณาว่าของเรามารักษาข้อเข่าเสื่อมได้คุณจะรู้ได้ยังไงว่าที่เขาเอามาเนี่ยเจาะเลือดคุณไปคุณจะเป็นแบบชนิดที่มันทำให้คุณหายได้หรือไม่หายใช่ไหมฮะถ้าเกิดว่าคุณเอามาเพื่อชะลอวัยโอเคเนี่ย single spin ไม่มีปัญหาเพราะคุณไม่มีการบาดเจ็บเรื้อรังหรือพวกเส้นผมอะไรพวกนี้ไม่ต้องการเกล็ดเลือดเยอะขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดคุณมีข้อเข่าอักเสบเรื้อรังนะครับเส้นเอ็นอักเสบเรื้อรังหรือว่าพวกแผลที่มันนานๆไม่ยอมหายสักทีเนี่ยการทำ double spin เนี่ยจะดีกว่าแต่มันก็แพงกว่าด้วยเช่นกันครับนะมันก็แพงกว่าดังนั้นถ้าไปบางที่แล้วแบบมันราคาถูกจังเลยทำไมที่อื่นมันแพงจังเลยคิดข้อนี้ไว้ด้วยนะครับว่ามันเป็น double spin หรือ single spinนะถ้า single spin แน่นอนมันราคาถูกกว่าแต่ผลการรักษามันอาจจะไม่ดีก็ได้คุณฉีดไปแล้วก็เหมือนกับไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมานะฮะคำถามต่อมาโอเคเราพอรู้เราเข้าใจแล้วว่ามันเอาเลือดมาจากตัวเราเองก็ได้หรือเอาจากคนอื่นก็ได้แต่ละวิธีก็มีความแตกต่างกันนะครับแล้วก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันถูกไหมฮะเอามาปั่นมีแบบปั่นครั้งเดียว single spin ปั่น2ครั้ง double spin นะครับเราต้องดูคุณค่าคุณภาพของ PRP ด้วยการดูปริมาณเกล็ดเลือดที่อยู่ข้างในนะครับ growth factor ที่อยู่ข้างในมีเยอะไหมถ้ามีเยอะดีนะครับเราต้องดูว่ามีเม็ดเลือดขาวเยอะเม็ดเลือดขาวน้อยซึ่งมันสามารถที่จะเลือกชนิดให้ตรงกับโรคที่เราเป็นได้นะครับแล้วก็เรื่องราคาคำถามต่อมาแล้วเราฉีดเข้าไปมันจะเริ่มเห็นผลตอนไหนมีผลข้างเคียงอะไรไหมแล้วเราต้องปฏิบัติตัวยังไงนะครับก่อนอื่นผมบอกกันเลยนะครับว่าไอ้ที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยยังไม่ใช่การรักษามาตรฐานนะแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าคุณใช้วิธีนี้เนี่ยประกันคุณไม่จ่ายนะที่อเมริกา PRP เนี่ยประกันไม่จ่ายนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่การรักษามาตรฐานนะแต่มันเริ่มมีคนเอาไปทำวิจัยเยอะแยะมากมายที่ทำวิจัยเยอะๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของข้อเข่าเสื่อมนะครับแล้วก็เรื่องของเส้นเอ็นอักเสบนะครับเรื่องของการบาดเจ็บจากการกีฬาพวกนี้งานวิจัยออกมาค่อนข้างเยอะและผมคิดว่าในอนาคต
PRP ก็จะได้รับการบรรจุเป็นหนึ่งในวิธีในการรักษาแต่มันจะต้องมีโปรโตคอลให้ชัดเจนว่าถ้าคุณเป็นแบบนี้คุณจะต้องทำดับเบิลสปินนะครับต้องมีการเช็คปริมาณเกล็ดเลือดต้องมีการเช็คว่ามี growth factor ปล่อยออกมามากน้อยแค่ไหนมันต้องเข้าใจเรื่องนี้เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะทำแล้วมันไม่ได้ผลถูกไหมครับการที่คุณฉีดไปแล้วเนี่ยหลังจากฉีดนะคุณห้ามกินยาต้านเกล็ดเลือดเด็ดขาดโดยเฉพาะยาแก้ปวดกลุ่ม NSAIDs เช่น Ibuprofen Naproxen Diclofenac นะฮะมี Phenamic Acid Ponstan พวกนี้ห้ามกินเลยเพราะว่าก็คุณเพิ่งฉีด PRP ซึ่งมันมีเกล็ดเลือดอยู่ในนั้นถ้าคุณเอายาต้านเกล็ดเลือดเข้าไปมันก็ต้าน PRP ทำงานไม่ได้สิครับถูกไหมฮะห้ามทานไปนานแค่ไหนอย่างน้อยๆก็2 อาทิตย์นะครับแต่ถ้านานกว่านั้นได้ก็ดีนะนานกว่านั้นเป็นเดือนได้ก็ดีเวลาที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะฮะถ้าคนไหนที่มีเส้นเอ็นอักเสบนะเช่นเป็นเทนนิสเอลโบว์กอล์ฟเฟอร์เอลโบว์คือพวกเส้นเอ็นตรงนี้อักเสบมากๆแล้วเราฉีดเข้าไปตอนแรกคุณจะปวดก่อนเลยนะครับมันจะปวดอยู่สักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นนะบางคนก็ 2-3 วันแล้วค่อยๆดีขึ้นนะผลของมันจะเห็นชัดเจนเนี่ยประมาณสัก2 อาทิตย์ถึง1 เดือนแล้วแต่ความรุนแรงของโรคที่คุณเป็นนะครับบางทีเนี่ยอาจจะเห็นเร็วกว่านั้นนะครับบางทีก็เห็นช้ากว่านั้นเหมือนกันนะอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องเข้าใจและโดยทั่วไปถ้าเป็นเรื่องข้อเข่าเรื่องเส้นเอ็นเนี่ยเขาฉีดเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยจะนัดมาดูผลที่ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับที่เดือนหนึ่งดูซิอาการเป็นยังไงถ้ามันเริ่มดีขึ้นแต่มันยังไม่ดีที่สุดเราทำอีกครั้งหนึ่งแล้วอีก3 เดือนมาดูใหม่ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเราก็มีการประเมินทุกๆ3 เดือนอย่างเงี้ยหลังจากนั้นเป็นต้นไปว่าเราจะต้องฉีดซ้ำใหม่บางคนเนี่ยถ้าได้คุณภาพของ PRP ที่ดีคือเขาเป็นคนแข็งแรงทุกอย่างนะไม่มีโรคประจำตัวอะไรเยอะแยะดูแลร่างกายดีกินอาหารสมดุลนะครับไม่เครียดอะไรพวกนี้ PRP ของเขาคุณภาพสูงเนี่ยฉีดครั้งเดียวบางทีอยู่ได้ทั้งปีเลยนะอยู่ได้ทั้งปีและที่สำคัญปกติเนี่ยเวลาข้อเข่ามันเสื่อมหรือเส้นเอ็นมันเสียหรือมันอักเสบเนี่ยนะฮะวิธีในปัจจุบันที่ใช้ในการแก้ไขคืออะไรลดน้ำหนักออกกำลังกายกินอาหารให้มันพอดีพักผ่อนให้เพียงพอแต่ PRP เนี่ยมีรายงานจากบางรายงานนะครับว่ามันสามารถทำให้ข้อเข่าของคุณเนี่ยดีขึ้นได้ไม่ใช่แค่แก้ปวดอย่างเดียวนะคือยาทุกอย่างที่เราฉีดเข้าไปเช่นฉีดไฮยาลูรอนิกแอซิดฉีดพวกสเตียรอยด์มันลดอาการปวดได้แต่มันไม่ได้ซ่อมข้อให้คุณครับแต่ PRP เนี่ยถ้าคุณโชคดีนะมันซ่อมข้อให้คุณด้วยมันเป็นวิธีที่วิเศษมากนะครับดังนั้นแล้วแต่คนบางคนอาจจะปีหนึ่งต้องมาฉีด 3-4 ครั้งบางคนปีหนึ่ง2 ครั้งบางคนปีหนึ่งครั้งเดียวถ้าคุณโชคดีมากๆนะครับดังนั้นแต่ละคนเนี่ยจะตอบสนองต่อ PRP ไม่เหมือนกันเลยนะทีนี้เรื่องของการเอามาใช้เพื่อการชะลอวัยอย่างที่บอกเส้นผมกับหน้าพวกนี้เนี่ยผลไม่แน่ไม่นอนนะครับแต่ก็มีคนเอามาใช้ดังนั้นขึ้นอยู่กับคุณจะได้รับ PRP ของคุณแบบดีแค่ไหนถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนอายุน้อยแล้วเอา PRP ของตัวเองมาใช้เนี่ยอันนี้อาจจะได้ผลดีแต่ถ้าเกิดคุณลองคิดดูคุณอายุสัก50ละนะครับ50สูบบุหรี่ดื่มเหล้ามาตลอดชีวิตนะครับแล้วก็บวกกับอายุที่เพิ่มขึ้นด้วยแล้วคุณจะเอา PRP มาแบบวันนี้เราหัวโล้นจังเลยทำไมตรงนี้มันล้านเราไม่อยากจะไปปลูกผมเราอยากจะลอง PRP ก่อนได้ไหมนะหรือว่าเรามีตีนกานะครับเรามีย่นตรงหน้าผากคอเราย่นตรงนี้ขอฉีดเข้าไปได้ไหมก็ในเมื่อ1คุณอายุเยอะอันที่2คุณมีการสูบบุหรี่ดื่มเหล้ามีโรคประจำตัว PRP ของคุณคุณภาพไม่ดีฮะและยิ่งถ้าเกิดคุณได้แบบ single spin นะครับปั่นครั้งเดียวคุณภาพยิ่งไม่ดีใหญ่เลยถูกไหมมันต้องปั่น2 ครั้งคุณถึงจะได้คุณภาพที่แบบดีเต็มที่และอาจจะได้ผลประโยชน์มากๆนะครับถ้าเกิดคุณจะทำวิธีนี้แน่นอนว่าประกันไม่จ่ายแต่ว่าคุณจะต้องปรึกษาคุณหมอแล้วก็ต้องให้แน่ใจก่อนว่าคุณได้ PRP ที่คุณภาพสูงที่สุดเพราะไม่ฉะนั้นคุณอาจจะเสียตังค์ฟรีแล้วมันแพงด้วยนะฮะพวกนี้มันแพงด้วยที่อเมริกาเนี่ย PRP 1 session ประมาณสัก10,000 บาทนะไม่ใช่10,000 เหรียญ10,000 บาทนะแต่ก็บางคนอาจจะต้องทำมากกว่านั้นทำบ่อยกว่านั้นนะครับส่วนเรื่องของตาแห้งมีคนเอามาใช้เหมือนกันนะครับปั่นเอาเลือดตัวเองมาเนี่ยคือหลอดหนึ่งมันจะอยู่ได้ประมาณสัก 1-3 เดือนส่วนใหญ่เขาจะทำไว้เลย3 เดือนแล้วเอามาหยอดนะฮะก็ทำได้บ่อยๆคือเมื่อไหร่แห้งมากก็หยอดตัวนี้เข้าไปตัวนี้ก็เป็นอีก1 วิธีนะครับไม่ใช่วิธีมาตรฐานนะแต่เป็น1ในทางเลือกทางหนึ่งซึ่งคนก็เอามาใช้ได้นะครับดังนั้นโดยสรุปนะฮะ PRP หรือ platelet rich plasma เนี่ยเป็นวิธีการรักษาที่เอาเลือดของเราเองนะครับส่วนใหญ่แล้วมีเลือดคนอื่นได้บ้างแต่เลือดของเราเองเป็นส่วนใหญ่นะครับเอามาปั่นแยกชั้นที่เป็นน้ำเลือดแล้วก็เกล็ดเลือดออกมานะครับโดยในนี้เนี่ยมันจะมี growth factor เพื่อที่จะเอาไปซ่อมแซมส่วนที่มันมีปัญหาของร่างกายเรานะครับบางคนทำแล้วได้ผลบางคนทำแล้วไม่ได้ผลเหตุผลที่ทำแล้วไม่ได้ผลแล้วก็บางครั้งเนี่ยในคนคนเดียวกันเองเนี่ย
PRP แต่ละครั้งที่เจาะออกมาก็จะไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับสุขภาพของคุณในตอนนั้นที่เจาะมาด้วยนะครับถ้าคนไหนที่มีเกล็ดเลือดต่ำมีโรคประจำตัวเยอะร่างกายไม่สามารถสร้าง growth factor ได้พวกนี้ผลการรักษาก็จะไม่ค่อยดีนะครับหรือบางคนกินยาอะไรบางอย่างอยู่ไปต้านเกล็ดเลือดผลการรักษาก็จะไม่ดีเช่นกันนะหลังจากทำเสร็จปุ๊บเนี่ยแน่นอนบางคนอาจจะต้องมีทำซ้ำนะครับความถี่ในการทำซ้ำแล้วแต่คนนะครับส่วนใหญ่เราจะมาประเมินกันที่ประมาณสักเดือนหนึ่งก่อนนะหรือบางคนก็นานกว่านั้นก็ได้แล้วแต่การตอบสนองที่คุณเป็นนะครับทีนี้พอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะเราก็ต้องกินยาต้านเกล็ดเลือดยากลุ่มเอนเซดยาแก้ปวดแอสไพรินโคลพิโดเกลอะไรพวกนี้นะฮะหรือว่าเราไปคุยกับคุณหมอแล้วหมอเขาห้ามยาอะไรบ้างนะไอ้2ตัวนี้ห้ามกินยาแก้ปวดเมื่อกี้ที่บอกไปทุกตัวเนี่ยห้ามกินเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้การรักษาไม่ได้ผลและถ้าเกิดคุณไปเอา PRP มาจากคนอื่นเพราะว่าเห็นว่าตัวเองสุขภาพไม่ดีกลัวการรักษาจะไม่ได้ผลคุณไปเอามาจากคนอื่นที่เชื่อถือได้เช่นครอบครัวของคุณเนี่ยนะครับครอบครัวคุณต่อให้คุณหน้าตาเหมือนเขานะเป็นลูกเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรก็แล้วแต่นะแต่คุณไม่ใช่เขาครับร่างกายของเราแตกต่างกันดังนั้นเนี่ยครั้งแรกๆคุณอาจจะได้ผลแต่ทำไปครั้งหลังๆมันอาจจะไม่ได้ผลนะครับเนื่องจากว่ามีการต่อต้านนะครับร่างกายคุณจะรู้ว่าเซลล์ของเขาหน้าตาแปลกประหลาดคุณจะต่อต้านเขาทำให้ฉีดเข้าไปครั้งหน้าปุ๊บมันโดนทำลายทิ้งเลยทันทีนะถามว่ามีวิธีแก้ไหมมันมีนะครับแต่มันไม่คุ้มก็คือคุณต้องกินยากดภูมิสรุปว่ากินเข้าไปคุณก็เป็นไงล่ะภูมิต้านทานคุณก็ต่ำซึ่งคุณก็ไม่ต้องการแบบนั้นอยู่แล้วดังนั้นในทางทฤษฎีมันสามารถทำได้แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยไม่มีใครเขาให้กินยากดภูมิกันหรอกครับนะหรืออย่างดีก็อาจจะพยายามหาคนที่โมเลกุลของเซลล์เนี่ยมันคล้ายกันมากที่สุดเราเรียกว่า HLA matching platelet นะครับแต่ว่าไม่มีคนเขาทำกันอยู่ดีเพราะมันยากกว่าเดิมอีกต่างหากนะครับแต่ถ้าเราเลือกมาจากครอบครัวเราพี่น้องอะไรเงี้ยอาจจะมี HLA ที่คล้ายกันโอกาสต่อต้านเนี่ยก็จะน้อยกว่ากับเอามาจากคนอื่นที่เราไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับโอเควันนี้ก็หวังว่าความรู้ทางด้านของ PRP นะฮะเราจะได้ไปไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามเข้ามาแล้วกันนะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ